สวัสดีครับวันนี้เจษจะมาทำเมนูกุ้งผัดกระเทียมพริกขี้หนูนะครับเจษก็จะเริ่มต้นจากการแกะกุ้งนะครับกุ้งที่เจษใช้จะเป็นกุ้งขาวกุ้งสดเนี่ยมันจะมีมันมาด้วยเราเอามาผัดแล้วมันจะได้เข้มข้นในส่วนของกระเทียมนะครับจะใช้เป็นกระเทียมจีนเม็ดใหญ่และหลายคนขี้เกียจแกะจะมีทิปส์มาฝากคือการเอากระเทียมเข้าไมโครเวฟประมาณ 5-7 วินาทีเอาออกมาเปลือกจะหลุดเลยหลังจากผัดได้ที่แล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลซอสปรุงรสแล้วก็น้ำมันหอยครับตามรสชาติที่ชอบผัดจนกุ้งสุกเข้าที่โรยพริกขี้หนูที่เราเตรียมไว้ที่เหลืออีกนิดหน่อยตกแต่งด้วยใบผักชีและก็โรยด้วยไข่กุ้งครับเสร็จเรียบร้อยครับ